สวัสดีครับคราวนี้ก็มาติดตามสถานการณ์พายุปลาบึกกันอีกช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ด้านหน้าจะเป็นท่าเรือNP Marine มีเรือเฟอร์รี่ของซีทานเฟอร์รี่มาหลบลมอยู่นะฮะไกลๆนะเห็นไหมเพราะว่าด้านนอกคลื่นลมมันจะแรงก็เลยเอาเรือเฟอร์รี่มาหลบลมที่นี่รวมทั้งมีเรือประมงอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้ฝนตกมานิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับแรงแต่ลมยังแรงอยู่เหมือนเดิมมีฝนลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ถือว่าหนักท้องฟ้ายังไม่มืดมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลมก็ยังเหมือนเดิมที่ไกลๆก็ฝั่งข้างหน้าก็เป็นเกาะลาวเป็นเกาะสมุยลมก็พัดมาเรื่อยๆฮะยังเป็นตะวันออกมาตะวันตกนะฮะเพราะว่ายังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ด้านหน้านี่ก็พามาดูนะครับว่าสถานการณ์ยังอยู่ในภาวะปกติยังไม่ต้องตกใจหรือว่าตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังไว้เตรียมตัวไว้นะครับว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับตอนนี้ป้องกันระวังตัวไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์หรือมีความคืบหน้าหรือว่ายังไงก็จะถ่ายมาให้ดูกันครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสถานการณ์ยังอยู่ในภาวะปกตินะครับไม่ต้องตกใจ